ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาเอ่อในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการทบทวนนะครับเรายังคงเรียนออนไลน์กันอยู่นะตอนนี้นะครับในคาบนี้นะครับทีนี้ในวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะครับซึ่งนักเรียนก็อาจจะเคยเรียนไปแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับไม่ได้ทบทวนเหมือนกันนะครับเราก็จะมาทบทวนกันในเรื่องนี้นะครับนะนี้ ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีในหัวข้ออะไรบ้างก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความเข้าใจทั่วๆไปนะครับวัฒนธรรมในแต่ละภาคในแต่ละท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีเรื่องของความแตกต่างกันระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมสากลแล้วก็แนวทางในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั่นเองนะครับในเรื่องที่เราจะมาศึกษากันนะครับมาดูกันต่อไปนะครับมาดูความรู้ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายแน่ๆเลยนะครับมาดูนะครับวัฒนธรรมหมายถึงอะไรวัฒนธรรมหมายถึงแบบอย่างหรือวิถีการดำเนินชีวิตของชุมชนของแต่ละกลุ่มคนนะครับเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมในการอยู่ร่วมกันนะเพื่อให้สังคมนั้นเนี่ยถ้าเรามีการกำหนดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยสังคมก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับเพราะนั้นวัฒนธรรมในแต่ละสังคมนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ทางภูมิศาสตร์นะครับทรัพยากรของแต่ละพื้นที่นะครับเพราะนั้นวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับมาดูความสำคัญก่อนนะความสำคัญของวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมช่วยอะไรบ้างวัฒนธรรมช่วยสร้างระเบียบให้กับสังคมนะครับเป็นตัวกำหนดแบบแผนต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสามัคคีนะครับในสังคมเนี่ยนะครับมีความผูกพันเป็นปึกแผ่นนะครับนะมีหน้าที่ในเรื่องของการกำหนดรูปแบบของสถาบันนะครับสถาบันก็คืออย่างเช่นสถาบันครอบครัวนะครับเราจะเห็นว่าอย่างเช่นแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับก็มีวัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดอย่างเช่นครอบครัวของคนไทยนะครับก็จะมีวัฒนธรรมที่แบบยึดถือเอาพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับหรือวัฒนธรรมที่เป็นสากลครอบครัวของฝรั่งต่างชาตินะครับอาจจะเป็นชาติที่เป็นอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะนับถือศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับครอบครัวก็จะมีรูปแบบสถาบันของครอบครัวที่แตกต่างกันนะครับวัฒนธรรมก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับนอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกครับก็จะมีในเรื่องของเป็นเครื่องแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาตินะครับอย่างเช่นคนไทยเราก็มีเอกลักษณ์หลายอย่างเช่นภาษาไทยนะตัวหนังสือไทยเลขไทยนะการยกมือนะครับการทักทายแบบคนไทยก็คือการสวัสดีการยกมือไหว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาตินะครับแต่สากลหรือฝรั่งก็อาจจะจับมือเช็คแฮนด์นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะคงจะลำบากหน่อยนะครับนะนอกจากนั้นแล้ววัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศนั้นเจริญก้าวหน้านะครับมีเช่นวัฒนธรรมเรื่องของระเบียบความมีระเบียบวินัยนะครับประเทศก็จะมีความก้าวหน้านะครับเพราะว่ามีการปฏิบัติตามกฎตามระเบียบต่างๆนะครับสังคมก็เจริญนะครับหรือแม้แต่กระทั่งวัฒนธรรมเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหานะครับของมนุษย์นั่นเองนะครับจากรุ่นหนึ่งไปถึงรุ่นหนึ่งนะครับเช่นในรุ่นก่อนนู้นเขามีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับรุ่นหลังเราก็ไม่ต้องไปคิดแล้วเราก็เอาวัฒนธรรมหรือว่าเอาสิ่งที่รุ่นก่อนนั้นเนี่ยเขาแก้ปัญหาไว้แล้วเนี่ยมาเรียนได้เลยมาศึกษาได้เลยนะครับอันนี้คือความสำคัญของวัฒนธรรมนะครับต่อไปนะประเภทของวัฒนธรรมมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราแบ่งตามรูปแบบของเนื้อหาต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ประเภทนะครับก็จะประกอบไปด้วย1วัฒนธรรมที่เป็นคติธรรมนะครับก็คติก็คือเกี่ยวกับหลักทางด้านความเชื่อซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากศาสนานั่นเองนะครับเป็นหลักความคิดเป็นคติเตือนใจนะครับ2วัตถุธรรมก็จะเป็นอะไรครับเป็นพวกวัฒนธรรมที่สามารถจับต้องได้วัตถุต่างๆโต๊ะเก้าอี้นะครับพัดลมอะไรพวกเนี้ยนะครับ3เนติธรรมก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะครับในสังคม4สหธรรมนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของมารยาทนะครับมารยาทในสังคมนั้นๆนะครับว่าเขามีการประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือประเภทของวัฒนธรรมต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยกันต่อนะครับนะ
จากภาพนักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติก็คือการแสดงโขนนะครับเป็นศิลปะประจำชาติของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับลักษณะของวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะเป็นอย่างไรนะครับนะลักษณะของวัฒนธรรมไทยก็คือนะครับมีการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับนะเคารพยกย่องนะครับถือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาตินั่นเองนะครับเพราะนั้นคนไทยเราก็ลักษณะแรกก็คือเรารักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับสองก็คือนะคนไทยเราเนี่ยเรายึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับอันไหนที่บรรพบุรุษนะตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรานะได้ยึดถือปฏิบัติมาเราก็จะมีความเชื่อแล้วก็จะยอมรับนะที่จะปฏิบัติตามอย่างนั้นนะครับสามในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะครับคนไทยเรามักจะใช้ภาษาไทยนะครับก็สื่อสารนะทั้งพูดทั้งเขียนนะครับเพราะว่าเป็นภาษาประจำชาติของเรานะครับนะเป็นเรียกได้ว่าเป็นภาษาหลักนะครับเพราะนั้นนะในเมื่อเราเป็นคนไทยเราก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกหลักภาษาให้ถูกต้องด้วยนะครับอย่าใช้ให้ผิดเพี้ยนนะครับนะบางครั้งคุณเจออาจจะเป็นในเรื่องของโลกโซเชียลนะครับแต่บางครั้งเราก็ต้องนะรู้จักแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องตามความหมายนั่นเองนะครับนะนอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกนะก็คือมีในเรื่องของภาษาไทยเนี่ยวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะเราจะมีการยอมรับนับถือเคารพผู้อาวุโสนะเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับคำว่าผู้อาวุโสก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราอายุน้อยกว่าเมื่อเราเจอนะผู้อาวุโสที่รู้จักเราก็จะสวัสดีทักทายก่อนนะเป็นอันดับแรกนะครับผู้น้อยก็ต้องทักทายผู้ที่อาวุโสกว่าก่อนเป็นอันดับแรกอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านานแล้วนะครับของคนไทยนะครับนอกจากนั้นแล้ววัฒนธรรมไทยก็เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะครับเพราะว่านะเกษตรกรรมเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนไทยนะครับมีวิถีชีวิตที่ผูกพันนะครับเพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมหลายๆอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การอาศัยซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของวัฒนธรรมไทยนะครับทีนี้เรามาดูวัฒนธรรมแต่ละภาคนะครับนะวัฒนธรรมในท้องถิ่นทางภาคเหนือนะครับจากอันนี้เราก็มักจะเห็นเป็นการปล่อยโคมลอยนะครับก็เป็นการเหมือนลอยกระทงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาปล่อยขึ้นไปข้างบนนะครับนะปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นแล้วนะครับนะเพราะทางด้านภาคเหนือเนี่ยก็จะมีเรื่องของอาหารนะครับนะอาหารก็คือรสชาติก็จะไม่มีรสจัดจนเกินไปนะครับอันนี้นะก็จะยกตัวอย่างถ้าเรียนฟังคร่าวๆนะครับก็ได้แก่พวกแกงฮังเลนะครับนะเป็นแกงที่มีรสชาติเปรี้ยวเค็มนะครับนะแล้วก็จะมีใส่พวกเนื้อหมูพริกแห้งหอมแดงพวกนี้ใส่พวกสมุนไพรลงไปนะแกงแครก็มีเป็นแกงผักนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อทำอาหารทางภาคเหนือแล้วก็เราก็ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มแคบหมูนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนั่นว่าทำทางด้านอาหารนะครับนะทีนี้วัฒนธรรมทางด้านศาสนาแล้วก็ความเชื่อนะครับนะทางภาคเหนือนะครับก็จะมีความเชื่อหลายๆอย่างนะครับเขาก็ยังคงยึดมั่นเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่นะครับมีการทำบุญทอดผ้าป่าแถวนะครับต่างๆนะครับทำบุญนะทำบุญตาลกวยสลากนะครับอันนี้ก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลนะครับหรือว่าเพณีสืบชะตานะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมทางด้านศาสนานะครับทางภาคเหนือทีนี้มาดูในภาคกลางครับภาคกลางเนี่ยนะครับนะก็จะมีลักษณะที่ก็คือในพื้นที่บ้านเราเนี่ยแหละนะกรุงเทพแล้วก็ในเขตจังหวัดที่อยู่ภาคนะครับเพราะทำทางภาคกลางเนี่ยอาหารของภาคกลางส่วนใหญ่จะมีความหลากหลายนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นศูนย์รวมของแต่ละภูมิภาคเนี่ยนะครับนะก็อาหารที่เป็นหลักๆก็จะเป็นพวกแกงส้มนะครับนะห่อหมกน้ำพริกปลาทูอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารเราก็รู้จักกันดีแล้วก็อาหารประจำชาติของเราก็ได้แก่พวกต้มยำกุ้งนะครับตรงนี้นั่นก็ถือว่าเป็นอาหารวัฒนธรรมทางด้านอาหารนั่นเองนะครับทีนี้ทางด้านความเชื่อทางด้านศาสนาบ้างนะครับภาคกลางเราก็มีหลายๆอย่างนะครับมีประเพณีเกี่ยวกับเรื่องของรับโยนรับบัวโยนบัวนะครับของสมุทรปราการนะครับหรือจะเป็นการบูชารอยพุทธบาทที่สระบุรีนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อทางศาสนานะครับต่างๆ
นักเรียนอันนี้นักเรียนก็เป็นการทบทวนนะอันนี้แล้วก็แต่จริงๆแล้วมันมีอีกในหลายๆอย่างนะครับในภาคกลางยกตัวอย่างมาเฉยนะครับแต่ทีนี้มาดูต่อในเรื่องของภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเราเห็นอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นนึกถึงอาจจะเป็นบุญบ้านไฟปราสาทแห่ปราสาทผึ้งอะไรพวกนี้ครับนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาดูว่าทางด้านอาหารของภาคอีสานนั้นมีอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วเราก็จะรู้จักกันดีก็คือส้มตำนะครับส้มดอกไม้นะครับลาบอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่ภาคอีสานนี่จะเป็นรสค่อนข้างรสจัดนิดนึงนะครับแล้วก็นะเป็นเรียกว่าเป็นภาคที่เราก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะนิยมชมชอบนะครับนะวัฒนธรรมทางด้านนะส่วนวัฒนธรรมทางด้านศาสนาแล้วก็ลัทธิความเชื่อต่างๆเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็จะมีนะไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟนะครับนะอันนี้เนี่ยนะครับหรือก็เป็นเรื่องของการแห่ผีตาโขนนะครับนะตรงนี้นะก็เป็นความเชื่อนะครับวัฒนธรรมทางด้านศาสนาแล้วก็ลัทธิความเชื่อต่างๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อนะครับนะวัฒนธรรมท้องถิ่นทางภาคใต้นะครับมาดูภาคใต้กันบ้างนะครับที่เหตุอาจจะเป็นนึกถึงหนังตะลุงทันทีในภาคใต้นั้นเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมทางด้านอาหารอะไรบ้างนะครับนะอย่างเช่นเรามักจะเจอพวกแกงเหลืองแกงไตปลานี่ก็เราก็จะมักจะเจอกันนะครับนะข้าวยำทางภาคใต้นะครับตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นภาคใต้นี่ก็พอกันครับแต่ว่าคือจะลดจัดจ้านที่แบบว่ามีค่อนข้างเผ็ดเพราะว่าใส่เครื่องเทศนะครับพวกนี้เนี่ยเพราะนั้นแกงภาคใต้นะครับก็เผ็ดมากๆนะครับพอสมควรเลยทีเดียวบางคนอาจจะอยากชิมแต่ว่าอาจจะไม่คุ้นชินกับรสเผ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารทางภาคใต้นั่นเองนะครับทีนี้วัฒนธรรมทางด้านศาสนาแล้วก็ลัทธิความเชื่อของภาคใต้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นในเรื่องของประเพณีเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีชักพระนะครับประเพณีตักบาตรธูปเทียนนะครับตรงนี้เนี่ยนะก็เป็นประเพณียกตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็ยังเป็นคงเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาอยู่นั่นเองนะครับในทางวัฒนธรรมไทยนะครับแต่ก็อาจจะมีบางส่วนนั่นเองที่เป็นในกลุ่มของทาง4จังหวัดภาคใต้ลงไปทางข้างล่างก็จะมีความเชื่อทางด้านศาสนาอิสลามนะเข้ามาผสมผสานด้วยนะครับที่เรามาดูครับนะต่อไปในเรื่องของความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมทางสากลนะครับซึ่งเราต้องบอกเลยว่าเรามีความแตกต่างนะครับนะแต่ว่าบางคนก็เอาไปผสมผสานแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยบางครั้งก็เราก็ไปเอาวัฒนธรรมเอาทางสากลเนี่ยมาใช้มากจนเกินไปนะครับซึ่งนะบางครั้งเนี่ยเราต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่านะเราเป็นคนไทยนะครับเราก็ควรที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับว่าทำอันไหนที่ดีแล้วก็เอามาใช้นะครับมาดูก่อนนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมันต้องเปรียบเทียบกันในเรื่องของทางปรัชญาต่างๆนะครับสำหรับในเรื่องของปรัชญากับธรรมชาติเนี่ยนะครับวัฒนธรรมไทยเนี่ยเน้นในเรื่องของปรัชญาคือเน้นในเรื่องของมนุษย์นั้นเนี่ยนะสอดคล้องกับธรรมชาติมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาตินะเพราะนั้นคนไทยจึงสร้างวัฒนธรรมที่กลมกลืนกับธรรมชาตินั่นเองนะครับส่วนวัฒนธรรมสากลนั้นเนี่ยมีหลักปรัชญาที่ว่ามนุษย์นั้นเป็นนายของธรรมชาตินะครับหมายความว่าไงหมายความว่ามนุษย์นั้นจะต้องสามารถบังคับธรรมชาติให้ตอบสนองต่างๆความต้องการของมนุษย์เนี่ยให้ได้นะครับเพราะนั้นในวัฒนธรรมสากลเขาก็จึงประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมาทางวัตถุทางเทคโนโลยีให้ทันสมัยนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของหลักปรัชญากับธรรมชาตินะครับที่วัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมสากลมีความแตกต่างนะต่อไปนะครับทางด้านโลกทัศน์ก็คือการมองโลกนะครับนะการมองโลกแบบองค์รวมเนี่ยไทยเรามองโลกในเรื่องของการหลอมรวมสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับนะโดยนะเพื่อไทยเราจะสร้างในเรื่องของความสมดุลนะช่วยจะลงให้โลกนั้นเนี่ยนะครับน่าอยู่นะครับมีความกลมกลืนนะครับแล้วก็สงบสุขนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นสากลเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับนะมองว่าทันสมัยล้าสมัยนะครับมีการพัฒนาหรือเปล่านะครับเพราะนั้นนะเขาก็จะมองเป็นเรื่องของการสร้างเทคโนโลยีนั่นเองนะครับนะในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทางวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับเราเน้นความเชื่อตามหลักธรรมทางศาสนานะครับนะคือเป็นเรื่องของความจริงคู่ไปกับแนวทางทางวิทยาศาสตร์นะตรงนี้เนี่ยนะครับนะซึ่งก็จะมีการเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์
โดยทั่วไปนะครับนะความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนต่อชุมชนนะครับนะเรื่องการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับตรงนี้ส่วนวัฒนธรรมสากลนั้นเนี่ยเน้นในเรื่องของทฤษฎีและก็การพิสูจน์นะครับนะเป็นเรื่องของทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนี่แหละนะครับนะเพียงแต่ว่าตั้งข้อสมมติฐานขึ้นมาพอตั้งสมมติฐานขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลองพิสูจน์ซิว่ามันเป็นไปตามที่ได้ตั้งเอาไว้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เรียกว่านะวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางสากลนั้นเขาจะเน้นนะครับนะปฏิบัติออกมาในรูปแบบที่เป็นสิ่งที่เห็นได้จริงนั่นเองนำไปใช้ได้จริงนะครับนะส่วนไทยเราก็เน้นในเรื่องของนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการใช้แบบผสมผสานกลมกลืนนะครับอันนี้คือในความการเปรียบเทียบนะครับทีนี้เมื่อเราเปรียบเทียบมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้คุณค่าว่านะอันไหนที่เราควรที่จะเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราต้องควรจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะนั้นเราก็จะมีแนวทางในการอนุรักษ์วัฒนธรรมต่างๆของเราเนี่ยนะครับว่าเราจะอนุรักษ์อย่างไรนะครับเพราะนั้นแนวทางในการอนุรักษ์แล้วก็ถ่ายทอดเนี่ยนะครับเราก็ต้องส่งเสริมก่อนครับให้เห็นคุณค่านะครับว่าวัฒนธรรมไทยนั้นเนี่ยวัฒนธรรมของชาตินะครับวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นนั้นถือว่าเป็นมรดกของชาตินั้นทุกคนจะต้องเห็นคุณค่านะครับนะสองก็ในเรื่องของการขยายขอบเขตนะครับให้มีการเข้ามามีส่วนร่วมทางวัฒนธรรมนะไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ต่างๆนะครับให้เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับนะสามในเรื่องของส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนะครับนะซึ่งในช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับก็นักเรียนก็จะเห็นว่าเราจะมีการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกันนะครับนะในแต่ละประเทศนะครับเพื่อที่จะเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศด้วยนะครับเพื่อให้แต่ละต่างชาติเนี่ยเขาก็รู้จักวัฒนธรรมไทยของเรานะครับบางครั้งเราก็จะเจอคนฝรั่งเข้ามาเดินในบ้านเราแล้วเขาก็ยกมือไหว้สวัสดีทักทายแบบคนไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมนะครับนอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกก็มีในเรื่องของการสร้างทัศนคติที่ดีนะครับนะว่าทุกคนนั้นมีหน้าที่ต้องช่วยกันดูแลนะครับนะมีการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการใช้สิทธิและหน้าที่นะครับอันนี้นะก็อาจจะมีต้องดูจากเรื่องของการบัญญัติเอาไว้ตามกฎหมายนะครับในปัจจุบันนะครับว่านะมีบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิและหน้าที่อย่างไรในการอนุรักษ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับกฎหมายในปี2560เนี่ยเขาก็บัญญัตินะว่าทุกคนนั้นมีหน้าที่ในการช่วยกันสืบสานรักษานะครับถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยด้วยนั่นเองนะครับต่อไปในเรื่องของนอกจากอนุรักษ์ใน2-3วิธีที่ผ่านมานี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการทำระบบสารสนเทศนะครับก็อาจจะทำเป็นสื่อไอทีต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้ต่างชาติหรือว่าให้เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วยนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการอนุรักษ์และก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะครับทีนี้แนวทางในการเลือกที่จะรับเอาวัฒนธรรมทางสากลเนี่ยนะครับเราจะมีแนวทางอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถเอามาใช้ได้นะครับก็ได้แก่อะไรบ้างครับเช่นนะครับเราลองดูว่าการเลือกเนี่ยนะครับแนวทางในการเลือกนั้นเนี่ยวัฒนธรรมสากลนั้นเนี่ยนะมันสอดคล้องกันกับค่านิยมของไทยไหมนะครับเราต้องดูอันแรกนะก็คือมันเอามาดูแล้วเนี่ยนะเราจะรับเอาวัฒนธรรมนี้เนี่ยจะต้องดูว่ามันมีความสอดคล้องไหมนะครับนอกจากสอดคล้องแล้วนั้นต้องเกื้อหนุนนะครับให้วัฒนธรรมไทยเราเกิดความก้าวหน้าอย่างเช่นการนำเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับเช่นการนำเอาคอมพิวเตอร์มาเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่ถูกต้องนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็เมื่อมีการผสมผสานทางวัฒนธรรมแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอามาปรับใช้เอาวัฒนธรรมที่ดีนั้นเนี่ยมาปรับใช้ให้เหมาะสมนั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราก็เรียกว่าหลุดพ้นนะครับไม่ให้เป็นการถูกครอบงำทางวัฒนธรรมหมายความว่าไงครอบงำทางวัฒนธรรมก็หมายความว่าวัฒนธรรมหรือสื่อสากลอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่ดีของเราไปทั้งหมดเลยนะครับแบบเนี้ยนะครับแล้วมันก็จะเรียกว่าไม่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราก็จะเป็นการทบทวนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมซึ่งนักเรียนก็อาจจะเคยเรียนไปแล้วนะครับแล้วเราก็ทบทวนกันนะครับสำหรับในเรื่องของวัฒนธรรมในวันนี้นะครับก็คง
จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในต่อไปนะครับสวัสดีครับ